อ่ะวันนี้สามครั้งแล้วนะที่คุณว่านแบบยับยั้งชั่งใจไม่ได้เนาะแล้วก็เกิดเหตุที่ทำให้คุณว่านเสียใจมากๆก็คือเขาไปละแล้วถ้าวันเนี้ยเรายังไม่มั่นใจอีกว่าเราจะห้ามใจตัวเองได้ไหมแล้วเคสนี้มันจะกลับมาเป็นปัญหาอีกไหมในความสัมพันธ์ครั้งต่อไปเนี่ยผมก็ยังนั่งคิดอยู่เฮ้ยมันเพราะอะไรวะทำไมมันถึงห้ามใจไม่ได้ขนาดนั้นวะหรือมันคือรักแท้ที่ฝังอยู่ในใจอยู่นานแล้วคุณว่านไม่ยอมรับมันวะถ้าเราสูญเสียขนาดนี้แล้ว3 หนแล้วคราวนี้คือครั้งที่แรงที่สุดละคุณว่านเสียน้ำตาให้กับมันครั้งต่อไปเป็นผมมันไม่เกิดขึ้นแล้วล่ะแต่คุณว่านก็ยังไม่มั่นใจอยู่ว่ามันจะเกิดขึ้นอีกไหมมันจะเป็นปัญหากับชีวิตคู่อีกไหมเดี๋ยวนี้มันมีสารพัดแอปที่มันจะช่วยหรือบล็อกเราจากใครสักคนน่ะคือถ้าจะทำจริงๆผมว่ามันทำได้อะถามตัวเองก่อนว่าเราไม่จบเองเปล่าวะ